ทุกชนทั้งหลายวันนี้มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของไตรภูมิตามเดิมในตอนก่อนได้พาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปนอนพักอยู่ในแดนเปรตมาสิ้นเวลา7 วัน หวังว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายคงจะเห็นเปรตได้ชัดว่าดินแดนของเปรตเป็นดินแดนที่น่าอยู่เพียงใดหรือว่าใครจะไม่อยากอยู่ก็เป็นเรื่องของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ออกเดินทางต่อไปลาเปรตเสียบรรดาเปรตทั้งหลายถ้าหากว่าเราจะพูดกันเรื่องพูดมีมากแต่ถ้าว่าเกรงว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะรำคาญทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพูดไปพูดมามันก็เรื่องของเปรตเป็นอันว่าบรรดาเปรตทั้งหลายเป็นสภาวะที่เราไม่น่าอยู่เราไม่น่าจะพิสมัยนี่ดินแดนที่จะเดินทางต่อไปตอนนี้เราเดินทางกลับมาเมืองมนุษย์กันก่อนดีกว่าออกจากดินแดนของเปรตหันหน้ามาทางด้านทิศตะวันตกเป็นทางขาวใหญ่เดินต่อมาเรียงแถวกันให้ดีนะดีไม่ดีตอนระหว่างสุดทางของนรกแล้วก็สุดทางของมนุษย์สุดแดนของสวรรค์ด้านขวามือนั่นมีนรกสำคัญอยู่ขุมหนึ่งที่เราเรียกกันว่าโลกันตนรกเดินกันไปอีกหน่อยสมมติว่าเดินผ่านมาเข้าถึงจุด3 จุดที่เข้ามาชนกันเรียกว่าแดน3 แดนชนกันที่สุดของนรกที่สุดของมนุษย์และที่สุดของสวรรค์มองไปทางขวามือจะเห็นภูเขาใหญ่ปากช่องโตภายในมีถ้ำในนั้นมีความเยือกเย็นมากในถ้ำนั่นแหละแต่เรียกกันว่าโลกันตนรกมันไม่เป็นเรื่องพูดมาแล้วนี่ไม่ต้องแวะเข้าไปดู ตอนนี้มาเดินกันต่อไปอย่าเสียเวลาพอเดินมาถึงทาง4 แพร่งก็พบท่านเทวดาอินยืนยิ้มอยู่ก็เลยพวกเราก็ยกมือไหว้ท่านเส้นหน่อยทีท่านเป็นเทวดาทั้งนี้เพราะอะไรเพราะยังไงก็ตามเขาก็เป็นเทวดาขึ้นชื่อว่าเทวดาย่อมมีความดี2 ประการคือมีหิริและโอตตัปปะหิริแปลว่าความอายบาปอายความชั่วโอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่วนี่ใครจะถือว่าเป็นพระเป็นเจ้าเป็นนักบุญนับถือพระพุทธศาสนาไม่ควรจะไหว้เทวดานั่นไม่จริงเทวดานี่ควรไหว้เพราะเขามีความดีถ้าว่าเขาไม่ดีแล้วเขาก็เป็นเทวดากันไม่ได้ไหว้เทวดาแต่ไม่เสียหายอะไร อย่างน้อยที่สุดเทวดาก็มีความดีกว่ามนุษย์อยู่มากลาท่านเทวดาอินเสียเดินเข้ามาดูบนดินแดนของมนุษย์ภาพข้างหน้าเกลื่อนกล่นไปด้วยผีบรรดาผีทั้งหลายนี่เราเรียกกันว่าอสุรกายบ้างสัมภเวสีบ้างสภาพของอสุรกายบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเราจะมองดูแล้วมีอยู่2 แบบด้วยกันคือแบบที่1พวกที่1เป็นพวกอสุรกายที่ยังมีกรรมหนักร่างกายทรุดโทรมหน้าตาซีดเซียวเรียกว่าไม่มีความสง่าผ่าเผยผอมกร่องผมเผ่ารุงรังน่าเกลียดไม่ใช่น่ากลัวเรียกว่าเป็นการน่าเกลียดน่าสะอิดสะเอียนอสุรกายพวกนี้มีความดีกับเปรตอยู่อย่างหนึ่งคือหากินได้แต่ถ้าว่าจะต้องหากินประเภทของที่เขาทิ้งแล้วบูดเน่าแล้วอย่างซากศพสุนัขตายคนตายควายตายสัตว์ตายหรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้เน่าๆพวกนี้กินได้เวลาที่เราเห็นเขากินก็ดูมันว่ากินเหมือนกับเรากินธรรมดามีการเคี้ยวมีการกลืนเหมือนกัน
มีสภาพเหมือนว่ากินเนื้อสัตว์เข้าไปหมดกินอาหารเข้าไปหมดแต่ถ้าว่าหน้าแปลกที่ซากยังเหลืออยู่พวกนี้กินอะไรกินอาหารที่เป็นนามธรรมเพราะว่ากินอาหารที่ไม่ใช่รูปธรรมเพราะอสุรกายพวกนี้ต้องลำบากแบบนี้แต่ว่าดีกับเปรตยังกินได้ที่เรียกว่าอสุรกายเพราะมีรูปร่างหน้าตาไม่สวยคอยหลบหน้าคนอยู่เสมอมีความไม่กล้าเป็นปกติท่านจึงเรียกว่าอสุรกายแต่นี้อสุรกายอีกพวกหนึ่งมีความดีมากใกล้จะพ้นความเป็นอสุรกายแล้วคือว่าโทษทันที่เป็นเศษกรรมในสภาวะของอสุรกายใกล้จะหมดไปตอนนี้มีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนใหญ่โตแต่ถ้าว่าผิวดำมะเมื่อมอสุรกายพวกนี้มีกำลังมากมักจะชอบรับสินบนจากชาวบ้านแล้วก็ปลอมแปลงตัวเป็นเจ้าเข้าทรงบางทีก็ไปหลอกพระที่มีความเข้าใจไม่ถึงก็คิดว่าบรรดาอสุรกายพวกนี้เนี่ยเป็นผู้วิเศษถ้าใครนิยมพระศรีอานเขาก็จะเข้าไปแล้วแทรกสอดแทรกแล้วก็บอกว่าเขาเป็นพระศรีอาน หรือว่าใครนิยมเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามเทวดาองค์ใดองค์หนึ่งก็ตามพวกนี้นิยมก็ไปแทรกบอกว่าเขาเป็นคนนั้นบรรดาพวกเข้าทรงทั้งหลายถูกพวกนี้ปลอมมากเคยพบมาหลายรายพวกนี้มีรูปร่างหน้าตาแข็งแรงใหญ่โตธรรมะทแมงผู้พูดเองก็เคยโดนอสุรกายพวกนี้ปลอมเล่นงานอยู่หลายครั้งแต่ก็จับตัวได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะบุคคลที่เขาอ้างถึงรู้จักหมดเป็นอันว่าโกหกกันไม่ได้นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายมองไปสิโลกนี้บรรดาอสุรกายทั้งสองประเภทและก็สัมภเวสีเกลื่อนกลาดไปหมดนี่ถ้าว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายสามารถจะเห็นอสุรกายหรือว่าสัมภเวสีได้ทุกคนหรือเปรตได้ทุกตนเปรตก็เหมือนกันลอยอยู่บนดินแดนของมนุษย์เกลื่อนไปหมดถ้าเราเห็นได้แล้วก็เดินตรงทางไม่ได้ต้องหลีกกันย่ำแย่นี่ว่าดีเชบุญนะว่าญาติโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่ไม่สามารถจะเห็นเปรตเห็นอสุรกายได้เห็นพวกผีทั้งหลายเหล่านี้ได้จึงไม่ต้องหลีกใคร เป็นอันว่าเรื่องราวของอสุรกายนี้เป็นเศษกรรมอันหนึ่งแต่ว่าดีกว่าเปรตที่ยังหากินได้แต่ระวังนะบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายระวังอสุรกายปลอมพวกที่เข้าทรงนับถือผีนับถือเจ้านับถือเทวดาระวังให้มากพวกนี้มีความรู้มากเหมือนกันถ้าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหนเขาก็สามารถจะบอกได้ใครบนบานสังกล่าวอะไรใครไว้เขาก็รู้เหมือนกันแล้วเขาก็มีอำนาจบางอย่างที่สามารถจะรักษาโรคได้จะบันดาลอะไรได้บ้างตามสมควรแต่ว่ากำลังไม่เสมอเทวดาพวกนี้จะสังเกตได้ว่ามักจะแสดงท่าทางผิดปกติจากพระหรือเทวดาธรรมดานี่มีในที่แห่งหนึ่งเขานิยมเขาบอกว่าในก๊กของเขาหรือกลุ่มของเขาเป็นกลุ่มศาสนาพระศรีอานแล้วก็กลุ่มนี้อยู่ในถ้ำหนึ่งอาตมาเองไปพบวันนั้นก็ไปคุยกันไปคุยกันมาก็ถึงเวลาถวายทานพระองค์นั้นท่านบอกว่าท่านเองนะเข้าถึงพระศรีอานเป็นปกติตอนนี้เวลาถวายทานท่านก็ว่าอะไรก็ต้องพึมพำไปตามเรื่องเวลาที่ลูกน้องเจริญพระกรรมฐานทำสมาธิเขากล่าวคำให้ทานกันแล้วให้ลูกน้องทำสมาธิเมื่อลูกน้องทำสมาธิก็ปรากฏว่าพระองค์นี้สวดนั่งสวดแทนที่จะสงบ
เป็นแบบสวดมนต์แล้วก็ใช้ภาษาที่ภาษามนุษย์ไม่สามารถจะรู้เรื่องได้อาตมากับเพื่อนคนหนึ่งไปร่วมในพิธีนั้นเพราะเขานิมนต์ไปเมื่อเข้าไปร่วมในพิธีแล้วก็มองดูว่าใครนะมายืนอยู่ข้างหลังพระองค์นั้นเห็นตัวดำมาเมื่อมวันที่สุดก็ทราบว่าเป็นอสุรกายก็เลยเฉยไว้เมื่อพระองค์นั้นสวดเสร็จถามว่าสวดทำไมเวลาที่ลูกน้องทำสมาธิท่านสวดทำไมเขาก็บอกว่าพระศรีอานมายืนอยู่ข้างหลังบอกให้สวดก็เลยบอกว่าพระศรีอานที่ไหนผมเห็นไอ้ดำมันยืนอยู่ข้างหลังท่านนี่ไอ้ดำตัวนี้มันเป็นอสุรกายมันปลอมก็มาวิธีการสวดมันก็ไม่ถูกแบบถูกแผนแบบแผนของพระพุทธเจ้านะเวลาที่ลูกน้องทำสมาธิต้องใช้เวลาสงบสงัดแต่การทำแบบนี้มันไม่ถูกนี่ครับพระองค์นั้นน่ากลัวจะไม่ชอบใจเพราะว่าไปพูดไปว่าเขาต่อหน้าลูกศิษย์เขานี่มันก็ไม่ดีเหมือนกันแต่ถ้าว่าตาจะถามว่าพูดทำไมก็เพราะว่าเป็นการผิดแนวถ้าเราจะปล่อยกันไปพระองค์นั้นก็นุ่งเหลืองห่มเหลืองแล้วก็โกนหัวเหมือนกันเขาจะหาว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาเนี่ยเลอะเทอะเหมือนกันหมดจึงบอกว่าทางที่ดีแล้วก็ท่านควรจะทำใจของท่านให้ดีไปกว่านี้ให้รู้ว่าใครมันไปใครมันมาเวลานี้ศาสนาของพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณะโคดมมันยังไม่หมดยังอยู่ในระหว่างเขตศาสนาของท่านแล้วการที่จะมาประกาศศาสนาใหม่บอกว่าเวลานี้เป็นยุคใหม่แล้วไม่ใช่ยุคเก่าเป็นยุคของพระศรีอานแบบนี้ถ้ามันจะไม่เหมาะถ้าอะไรก็ดีแล้วก็เราก็เพื่อนกันนะและเราก็เป็นลูกพ่อเดียวกันอย่าทำอะไรให้มันนอกรีดนอกรอยไปเลยอันนี้ว่ากันเท่านี้นะพูดให้ฟังว่าอสุรกายพวกนี้มันปลอมตัวได้เพราะว่าถ้าว่าคนไม่เข้าใจมันจริงๆแล้วก็มาเล่นงานเสียหลายรายแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันถึงสัมภเวสีประเดี๋ยวก่อนญาติโยมพุทธบริษัทบางทีญาติโยมจะสงสัยว่าอสุรกายนี่ต้องลำบากอยู่สักเท่าไหร่ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายถามแบบนี้อาตมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเวลาไว้ว่าจะต้องเสวยผลความทุกข์ประเภทนี้ไปสักกี่ปีกี่เดือนกี่วันเป็นแต่เพียงท่านบอกว่าถ้าพ้นจากสภาวะเป็นอสุรกายแล้วก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉานรู้กันไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะถ้าอาตมาจะบอกให้เลยไปกว่านี้ก็บอกได้เป็นของไม่ยากแต่ว่าบอกแล้วเวลาอาตมาตายลงนรกไม่บอกดีกว่าถ้าตายแล้วต้องลงนรกนี่ไม่เอานะมันไม่ใช่ของดีเอาละต่อแต่นี้ไปก็เลยอสุรกายไปนิดความจริงไม่ใช่เลยแล้วมายืนอยู่ในขอบเขตของเมืองมนุษย์นี่แหละไม่ต้องเดินไปไกลข้างหน้าเกลื่อนกลนไปหมดโน่นสภาพของคนธรรมดาเดินไปเดินมาแต่ว่าเป็นผีคนพวกนี้มีสภาพอิสระไม่อยู่ใต้อำนาจของใครไม่ใช่เปรตไม่ใช่อสุรกายเป็นใครที่เราเรียกกันว่าสัมภเวสีคือว่าคนที่ตายและยังไม่ถึงอายุไข เรียกว่ามีกรรมที่เรียกกันว่าอุปคาตกรรมเข้ามาริดรอนตัดรอนสิ้นในระหว่างยังไม่หมดอายุไขท่านพวกนี้เวลาตายแล้วทางนรกก็ไม่ต้องการทางสวรรค์ก็ไม่ต้องการบุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผลหรือว่าบาปที่ทำไว้ยังไม่ให้ผลยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกกันไปสอบสวนและจัดการลงโทษมีสภาพเหมือนกับคนออกจากบ้านนี้แล้วก็เข้าบ้านโน้นไม่ได้จะกลับเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้เดินไปเดินมาไม่ใช่แบบว่าหนุ่มเจ้าสำราญนะ
เดินแบบลำบากหาอะไรกินก็ไม่ได้ ผีประเภทนี้เราเรียกกันว่าสัมภเวสีแปลว่าพวกแสวงหาที่เกิดหมายความว่าแสวงหาที่อยู่แน่นอนนี่บรรดาคนที่ตายในสภาพนี้ที่บรรดาหมอผีทั้งหลายชอบเรียกเอาไปเลี้ยงก็เพราะว่าเขาเป็นคนหิวเขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีอาหารเป็นเครื่องบริโภคในเมื่อสภาพของเขาตกเป็นคนหิวอย่างนี้แล้วใครชวนก็ไปก็แบบเดียวกับเราก็เหมือนกันเมื่อที่อยู่ไม่มีอาหารไม่มีใครชวนไปอยู่ด้วยก็ไปทำไมไปเพื่อประทังชีวิตให้มีความสุขพวกนี้ก็ต้องการเครื่องเสี้ยนสวงบูชาและสำหรับคนที่ตายประเภทนี้ที่หมอก็บอกว่าสะเดาะเคราะห์ได้จะไม่ตายนี่เป็นความจริงเพราะว่ากรรมนี่ก็ทำให้พวกเขาตายเรียกว่าอุปฆาตกรรมกรรมเข้ามาตัดรอนในระหว่างอายุไขยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องตายแต่ถ้าหากว่าเราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการชดเชยกับความชั่วที่จะเข้ามาริดรอนสิ้นได้อายุเขาก็จะยืนต่อไปที่เรียกกันว่าต่ออายุแต่ถ้าว่าการต่ออายุนี่ต้องระวังนะส่วนใหญ่ที่เคยได้ฟังมามันเป็นการต่ออายุหมอไปหมอที่ทำพิธีเนี่ยได้รับการต่ออายุหมดเคราะห์แต่ว่าคนที่เข้าไปสะเดาะเคราะห์ก็เพิ่มเคราะห์เข้ามาอีกทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเชื่อหมอที่หมอบอกว่าถ้าไม่ทำแล้วก็ต้องตายเมื่อนั้นเมื่อนี้ถ้าทำเสร็จแล้วจะมีความดีหมอก็ตั้งราคาไว้สูงจะต้องหาเงินให้หมอเป็นพันเป็นหมื่นพิธีกรรมก็มากมายถ้าทำไปแล้วถ้าไม่ถูกพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์นั้นไม่มีผลแต่เราต้องเสียสตังค์เราเสียสตังค์ก็ชื่อว่าเพิ่มเคราะห์เข้ามาสำหรับหมอหมดเคราะห์ไปเราเสียไปให้1,000 บาทหมอก็มีโชค1,000 บาทเรียกว่าหมดเคราะห์ไป1,000 บาทเราก็เพิ่มเคราะห์เข้าไป 1,000 บาทเรื่องการสะเดาะเคราะห์คือเป็นการต่ออายุแบบนี้ระวังต้องให้พอเหมาะพอดีกับกฎของกรรมถ้าจะทำกันให้ถูกจริงๆแล้วก็ไปหาพระที่ได้ทิพจักขุญาณหรือว่าตีตังสยานนาคตังสยานความจริงมันก็ไม่ต่างกันได้ทิพจักขุญาณอย่างเดียวเท่านั้นแหละก็ได้ทั้งหมดเมื่อท่านทราบชัดว่ากรรมเดิมมีอะไรบ้างที่จะเข้ามาริดรอนท่านก็จะสอบถามว่ากฎกรรมประเภทนี้จะต้องชดใช้ด้วยอะไรเมื่อทราบชัดท่านก็จะบอกให้ทั้งนี้ไม่ใช่หมายว่าเฉพาะพระเท่านั้นที่จะรู้ฆราวาสที่ก็รู้ก็มีถมไปฆราวาสสมัยนี้มีความดีจนพระควรจะอายมีเยอะมีไม่น้อยเป็นอันว่าถ้าใช้ถูกจังหวะราคาก็ไม่แพงและผลก็จะได้สมความปรารถนาที่เขาจะต้องตายมาก่อนยังไม่หมดอายุไขก็เพราะไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ตอนนี้เรื่องการสะเดาะเคราะห์และการต่ออายุก็ต้องดูกันใหม่ดูกันไปว่าควรไม่ควรเพียงใดคนที่ถึงอายุไขแล้วต่อไม่ไหวเมื่อพูดมาถึงตอนนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ติดตามมาทัศนาจรดูอสุรกายและสัมภเวสี อาจจะสงสัยว่าหลวงตาองค์นี้น่ากูจะพูดผิดเรื่องเสียแล้วพระพุทธเจ้าไม่เคยต่ออายุใครนี่แล้วก็ตาเถรหัวล้านนี่มาพูดยังไงกันทำไมไม่แนะนำให้ชาวบ้านต่ออายุธรรมดาท่านพุทธบริษัทสงสัยตอนนี้แล้วก็ไปเปิดพระธรรมบทดูที่บอกให้เปิดพระธรรมบทที่เขาลงท้ายว่าคุตกะนิกายแปลว่าหมู่คุตกะแปลว่าเล็กๆน้อยๆคือเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้กระจุ๋มกระจิ๋มเล็กๆน้อยๆเป็นวิชาเกล็ด
ท่านพุทธโฆษาจารย์ท่านรวมไว้อีกจุดหนึ่งแล้วไปเปิดดูเรื่องอายุวัฒนกุมารว่าพระพุทธเจ้าเป็นหมอดูหรือเปล่าแล้วก็พระพุทธเจ้าเป็นนักต่ออายุคนหรือเปล่านี่นักสมถาวิปัสสนานักเข้าวัดแต่มักจะสวดพระสวดเจ้าสวดคนที่เขาทำเจริญสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานถ้าใครเป็นหมอดูด้วยอำนาจของญาณทำพิธีกรรมแล้วบอกว่านอกรีดนอกรอยทำไม่ถูกพระพุทธเจ้าสอนไว้ว่าการเป็นหมอดูเป็นไม่ได้ทำพิธีกรรมแบบนี้ทำไม่ได้คนเมื่อจะถึงคราวตายไปอำนาจของกฎของกรรมทำแล้วมันไม่ถูกนอกรีดนอกรอยนอกประเพณีนอกคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละบรรดาญาติโยมคนรู้มากก็ยากนานรู้น้อยปล่อยรำคาญ แต่ว่าคนที่เพิ่งคลานได้นี่สิกลับไปด่าคนที่เขาวิ่งแข็งแล้วว่าทำไม่ถูกคนเกิดมาจะต้องคลานแบบนี้นี่มันเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้มันมีอยู่มากอ่านหนังสือไม่ทันจะจบ ตอนนี้เราไปดูเรื่องอายุวัฒนกุมารอายุวัฒนกุมารนี่เกิดมาเป็นเด็กตัวเล็กๆยังไม่7 ขวบก็นั่งไม่ได้จะต้องตายในระหว่างนั้นพ่อแม่ของอายุวัฒนกุมารมีลูกเป็นคนแรกมีพราหมณ์อยู่คนหนึ่งเป็นเพื่อนกันพราหมณ์คนนี้ก็ได้ทิพยจักขุญาณและได้ญาณต่างๆมีอตีตังสญาณอนาคตังสญาณก็ว่ากันไปตามเรื่อง แต่ว่ากำลังญาณและกำลังฌานของแกยังอ่อนกว่าพระพุทธเจ้าแกรู้ตัวว่าแกสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้แกก็ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าดีกว่าแกเมื่อ2 คนตายยายพ่อแม่ของเด็กอายุวัฒนกุมารคนนี้ทราบข่าวว่าเพื่อนฤาษีคนนี้เข้ามาในเขตของเมืองก็พากันไปหาเพราะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเมื่อคุยกันด้วยดีพอสมควรแก่เวลาท่านพ่อก็ส่งลูกให้แก่แม่กราบลาเพื่อนกลับท่านเพื่อนก็บอกว่าท่านจงมีอายุยืนยาวทีคายุโกโหตุนะภาษาบาลีนึกจะไม่พูดให้ฟังเพราะภาษาบาลีมันขัดคอคนฟังว่าทีคายุโกโหตุแปลว่าท่านจงมีอายุยืนยาวเถิดตอนนี้เมื่อท่านพ่อกราบลาแล้วท่านแม่ก็ส่งลูกให้ท่านพ่อท่านแม่กราบบ้างท่านพราหมณ์ก็ว่าอย่างนั้นเพราะว่าขอให้ท่านจงเป็นผู้มีอายุยืนยาวตอนหลังเขาก็จับลูกของเขาให้กราบลุงพราหมณ์คนนี้แกนิ่งเสียแกไม่พูดแบบนั้นท่านพ่อท่านแม่ก็สงสัยว่านี่เรากราบเพื่อนของเราบอกว่าจงเป็นผู้มีอายุยืนยาวแต่ว่าเวลาที่เราให้ลูกชายของเรากราบเอาละสิเพื่อนนิ่งเสียสงสัยถามว่าเวลาผมกับเมียกราบท่านลาท่านบอกว่าจงเป็นผู้มีอายุยืนยาวแต่เวลาที่ให้ลูกกราบทำไมจึงทำเฉยๆท่านพราหมณ์ก็บอกว่าก็ลูกของแกอายุมันไม่ยาวนี่จะต้องตายภายใน7 วันถ้าหากว่าฉันพูดแบบนั้นฉันก็พูดผิดนะสิไม่ได้แล้วฉันไม่พูดเขาก็เลยถามว่าท่านรู้วิธีแก้ไหมท่านพราหมณ์ก็เลยบอกว่าเรื่องรู้ว่าจะตายนะรู้แต่วิธีแก้นะไม่รู้คนที่รู้วิธีแก้ก็มีอยู่คนเดียวคือรู้วิธีแก้ไม่ผิดคือพระสมณโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าหากว่าท่านต้องการจะแก้ไม่ให้ลูกของท่านตายแล้วก็ไปหาพระสมณโคดมเถิดท่านแก้ได้นี่คนโบราณที่เขาดีจริงๆนะเขามีเขาไม่ได้ทะนงตัวนะว่าเขาดีแค่นี้แล้วก็ไม่มีใครดีกว่าเขาไม่เหมือนบรรดาอาจารย์สมัยปัจจุบันหวงลูกศิษย์กันนะลูกศิษย์ของตัวจะไปหาใครแล้วบอกว่ายาใช่ไหม
อย่ามาหาฉันแล้วก็ไปหาคนอื่นไม่ได้นะรดน้ำมนต์จากฉันนะอย่าไปให้คนอื่นรดชิวนะมาเป็นลูกศิษย์ฉันอย่าไปเป็นลูกศิษย์คนอื่นเดี๋ยวจะพาเลอะเทอะไม่ได้ของฉันเป็นผู้วิเศษดีไม่ดีพอเป่ากระหม่อมไปให้แล้วก็อย่าให้ใครเป่าทับชิวนะถ้าใครก็เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้แล้วก็ยาเชียวแน่เอาก็อย่างนั้นพรรคพวกเรามันเป็นอย่างนี้นะโยมนะ พรรคพวกเราเป็นแบบนี้อยู่เสมอที่ดีนั่นก็มีที่ประเภทนี้ก็มีมากแต่นี้เมื่อพราหมณ์สองตายายพ่อแม่ของเด็กทราบว่าลูกชายจะตายภายใน7 วันก็ตกใจเพราะเป็นลูกคนแรกลูกผู้ชายเสียด้วย ออกจากสำนักของพราหมณ์เพื่อนที่แนะนำก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพอไปถึงสำนักของพระพุทธเจ้าก็ทำแบบนั้นแหละเวลาลากลับพระพุทธเจ้าก็พูดเหมือนกับพราหมณ์ที่ตอนลูกชายลาท่านก็เฉยเสียพราหมณ์ก็ถามท่านก็บอกว่าเด็กคนนี้จะตายภายใน7 วันเขาก็เลยถามว่าทำยังไงจึงจะแก้ไขไม่ให้ตายแล้วได้ล่ะพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าก็บอกได้ถ้าต้องการแบบนั้นได้เพราะกรรมประเภทนี้เป็นอุปคาตกรรมไม่ใช่อายุไขถ้าอายุไขตถาคตก็แก้ไม่ได้ก็เป็นกรรมที่เข้ามาแทรกในระหว่างกลางซึ่งผลของความดีเด็กนี้ยังมีอยู่มากถ้าไม่ตายต่อได้จะเป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนาแล้วก็จะมีอายุถึง120 ปี แต่อาศัยเวลานี้กรรมที่เป็นอกุศลเข้ามาริดรอนจึงเป็นเหตุให้เด็กคนนี้จะต้องตายภายใน7 วันเมื่อเขาทราบชัดก็ถามองค์สมเด็จพระทรงทันว่าจะทำยังไงจึงจะไม่ให้ลูกตายพระพุทธเจ้าค่ะท่านก็ทรงตรัสว่าพราหมณ์กลับไปบ้านไปทำโรงพิธีเข้าแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไปนั่งล้อมเจริญพระปริตรตลอด7 วันเมื่อทำได้อย่างนี้แล้วก็ลูกของท่านจะพ้นจากความตายในเรื่องกลัวเปลืองไม่มีสำหรับคนที่กลัวลูกจะตายก็เลยทำตามสั่งไปถึงก็ทำโรงพิธีเข้านิมนต์พระไปพระสมัยนั้นมีมากไปนั่งล้อมกันไม่ต้องใช้สายสิญจน์ มันล้อมกันแล้วก็เจริญพระปริตรสวดบ้างไม่สวดบ้างแต่ก็นั่งล้อมกันแบบนั้นพระมากสับเปลี่ยนกันไปไม่ใช่ไปชุดเดียวแล้วก็นั่งอยู่7 วัน 7 คืนมันก็คงจะแย่เหมือนกันพอถึงวันที่7ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเสด็จเองแล้วเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จพรหมก็มาเทวดาก็มาและคนที่เอาชีวิตของเด็กก็เป็นยักษ์ธรรมดาเป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณนี่ตอนนี้เองในเมื่อเจ้านายชั้นผู้ใหญ่มาพลทหารก็ต้องไปยืนสุดกูองค์สมเด็จพระบรมครูก็นั่งอยู่จนกระทั่งครบยอดของวันที่7คือเริ่มต้นของวันแต่ก็ไปนั่งถึงที่สุดของวันได้อรุณใหม่เพราะว่ายักษ์ตนนี้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณว่าจะเอาชีวิตของเด็กคนนี้ได้ภายใน7 วันถ้าเลย7 วันแล้วไม่มีโอกาสฉะนั้นเมื่อแกมันนั่งคอยอยู่ตั้ง6 วันแล้วพระก็นั่งล้อมรอบอยู่แบบนั้นแกก็เข้าไม่ได้เพราะว่าตั้งท่าว่าพระเผลอเมื่อไรจะเอาเมื่อนั้นแต่พอวันที่7เป็นวันสุดท้ายแกตั้งใจว่าวันนี้ต้องเอาชีวิตเด็กคนนี้ให้ได้ให้มันตายจากความเป็นมนุษย์เพราะอะไรเพราะกรรมเดิมสร้างไม่มากที่เป็นปาณาติบาตแล้วความดีก็มีเยอะในเมื่อเห็นท่าเอาไม่ได้แน่แล้วก็จ้องตั้งท่าให้พระเผลอแต่แทนที่พระจะเผลอพระพุทธเจ้าเสด็จเสียเองเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จพรหมลงมาแต่ยักษ์คนนี้แกก็ถอยหลังออกไปพ้นเขตพรหมเทวดาลงมาแกมีบุญน้อยกว่าแกก็ถอยหลังลงไปในที่สุดแกต้องไปนั่งอยู่ขอบจักรวาลเพราะพรหมเทวดามาก
มีปริมาณมากแล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงนั่งเสียหมดเวลาเป็นอันว่าเด็กคนนั้นไม่ต้องตายเกินเวลา7 วันยักษ์ทำอันตรายไม่ได้นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ติดตามรับฟังและติดตามทัศนาจรในภพต่างๆกลับมาพบมนุษย์ด้วยกันทราบไว้ว่ากรรมที่เป็นอุปคาตกรรมคือบรรดาสัมภเวสีพวกนี้ที่เดินอยู่ข้างหน้าเดินเกลื่อนไปเกลื่อนมามีรูปร่างหน้าตาเหมือนคนธรรมดาเวลาที่เขาตายเวลาที่ตายนุ่งผ้าประเภทไหนแต่งตัวประเภทไหนก็แต่งตัวแบบนั้นแล้วก็สำรวยต่างๆท่าทางแข็งแรงแต่ดูมันว่ามีความกังวลอยู่อย่างหนึ่งคือมีความทุกข์ใจไม่รู้จะกินที่ไหนไม่รู้จะพักผ่อนที่ไหนได้แน่นอนบรรดาสัมภเวสีพวกนี้มีความลำบากนี่ถ้าหากว่าบรรดาเขามีความรู้ในด้านการตัดอุปคาตกรรมที่ได้แล้วก็เขาจะมีความสุขมากอาบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องนี้รับฟังไว้แล้วก็ควรจะฟังต่อไปสักนิดว่าถ้าญาติของเราตายด้วยอำนาจความเป็นสัมภเวสีคือไม่สิ้นอายุฟ้าผ่าตายสุนัขกัดตายมดกัดตายยุงกัดตายคลอดบุตรตายถูกฆ่าตายถูกยิงตายรถชนตายแต่ก็ไม่แน่นักนะบรรดาพวกนี้มีอายุไขก็มีเรียกว่าเผื่อเหนียวไว้ก่อนสมมติว่าคิดว่าเขาเป็นสัมภเวสีพอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมากทำบุญให้ได้บุญชัดๆหาอาหารมาชนิดที่ไม่มีบาปเอาผ้าไตรมา1 ไตรเอาพระพุทธรูปมา1 องค์นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้านทำเงียบๆอย่ามีเหล้ายาปลาปิ้งอย่าทุบแม้แต่ไข่สักลูกหนึ่งเมื่อทำบุญเสร็จอุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตายไม่ใครทั้งหมดถ้าทำอย่างนี้แล้วก็ท่านพวกนี้จะมีความสุขได้รับผลบุญทันทีมีความผ่องใสมีความเอิบอิ่มเมื่อเข้าถึงอายุไขเมื่อไรก็เป็นอันว่าพวกนี้จะไปด้านของสวรรค์ก่อนสำหรับท่านอายุวัฒนากุมารนั้นปรากฏว่ามาพ้นจากความตายตอนนั้นมาแล้วถึงเวลาอายุ7 ขวบท่านก็เป็นเณรบวชเณรแล้วก็ได้อรหัตผลอยู่มาถึงอายุ120 ปีตรงตามที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัสเอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทวันนี้ท่องเที่ยวชมก็เท่านี้ก็พอนะเพราะเวลามันหมดเดี๋ยวเจ้าหน้าที่สถานีเขาจะว่าเอาเกินเวลาก็เสมอเป็นอันว่าวันนี้พักกันอยู่แดนของอสุรกายสัก7 วันแต่พอครบ7 วันแล้วก็เดินกันใหม่นะคราวนี้เดินเข้าไปหาดินแดนของสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์แล้ววันนี้มันก็หมดเวลาในนิยญาติโยมพุทธบริษัทก็นอนพักกันเสียก่อนขอความสุขสวัสดิ์มีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี